สวัสดีครับเบียร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beer's World นะครับวันนี้ก็มาแปลเพลงเก่าของ Taylor Swift นะครับเพลง Enchanted It was enchanting to me you เพลงนี้จริงๆก็เป็นเพลงสำหรับคนแอบรักนะครับแบบแอบชอบใครสักคนแล้วก็อยากให้เขาแบบว่าขออยากให้เขาเพิ่งมีแฟนเลยขออยากให้เขามีคนรักเลยนะครับเพราะเราก็อยากจะได้เขานั่นเอง เดี๋ยวเพลงจะเป็นยังไงไปดูกันครับThere I was again tonight, forcing laughter, faking smile. เอาอีกแล้วนะคืนนี้ที่ฉันต้องฝืนหัวเราะแล้วก็แกล้งยิ้ม Same old tired, lonely place. Same old tired, lonely place. สถานที่เดิมๆof insincerity shifting eyes and vacancy กำแพงแห่งความไม่จริงใจดวงตาที่กลับกรอกไปมาและก็ความว่างเปล่า vanished when I saw your face vanished when I saw your face ทั้งหมดนั้นมันก็มาลายหายไปจนหมดเลยเมื่อฉันได้เจอหน้าเธอท่อนแรกนะครับมันเหมือนว่าเทเลอร์เนี่ยอยู่ในงานปาร์ตี้แบบปาร์ตี้ที่แบบว่าเธอไม่ได้ชอบไปอ่ะเป็นงานปาร์ตี้ที่แบบอาจจะแบบว่าพวกแบบนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่แบบว่าดาราดังๆเขามารวมตัวกันเนาะแล้วเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นที่ที่ไม่ใช่ที่ที่เธออยากอยู่อ่ะมันเป็นที่ที่ฉันต้องแบบไปฝืนยิ้มไปฝืนหัวเราะนะครับคำว่า laughter เนี่ยเป็นแปลว่าเสียงหัวเราะเป็นคำนามของ laugh นะฮะส่วน faking ก็นั่นแหละ fake ก็คือปลอมแปลงแล้วก็ในที่เดิมๆที่มันน่าเบื่อแปลว่าเธอไปงานปาร์ตี้แบบนี้บ่อยๆแล้วแล้วก็ต่อมามีคำศัพท์ยากๆอยู่ insincerity นะครับลองตัด in ข้างหน้าทิ้งไป sincerity เนี่ยแปลว่าความจริงใจพอเติม in ลงไปก็คือไม่จริงใจนั่นเองคือทุกคนที่เข้ามาเหมือนมีแบบเป็นกำแพงอะแห่งความที่แบบไม่ได้จริงใจแค่อยากจะเข้าหาเธอเพราะผลประโยชน์แล้วก็ shifting eyes การ shift เนี่ยมันแปลว่าการเปลี่ยนไปมาก็เหมือนสายตาที่แบบกลับกรอกไปมาส่วน vacancy มันแปลว่าความว่างเปล่านะครับคือทุกคนเนี่ยมันมีแต่ความไม่จริงใจอ่ะสายตาแบบกลับกรอกไปมาแล้วก็มีแต่ความว่างเปล่าไปหมดเลยแต่ทั้งหมดนี้มันก็ vanish หรือมันลายหายไปหายไปจนหมดเลยตอนที่ฉันได้เจอหน้าเธอจากที่ตอนแรกแบบว่าไม่ชอบเลยที่นี่แต่พอเจอเธอปุ๊บอุ๊ยฉันชอบที่นี่ก็ได้ All I can say is it was enchanting to meet you. All I can say is it was enchanting to meet you. ที่ฉันพูดได้เนี่ยมันก็แค่ว่าฉันรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดเลยนะที่ได้มาเจอกับเธอก็คือเนี่ยการที่ได้มาเจอกับเธอมันเหมือนว่าเฮ้ยมันเหมือนมีมนต์สะกดอะไรสักอย่างเหมือนมีเวทมนต์อะไรสักอย่างนึงที่ทำให้ฉันได้มาเจอกับเธอแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันรู้สึกเคลิบเคลิ้มรู้สึกหลงใหลนะครับคำว่า enchanted เนี่ยมันแปลว่าเป็นการไล่มนต์ก็ได้หรือว่ามันเป็นการที่เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มหรือหลงใหลก็ได้แปลได้ทั้งสองอย่างนะฮะตรงนี้ก็เลยมันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นมนต์สะกดอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่ทำให้เราได้มาเจอกัน Your eyes whispered, have we met?Your eyes whispered, have we met? สายตาของเธอเนี่ยมันกระซิบบอกฉันว่าเฮ้ยเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะ Cross the room, your silhouette is waiting to me. Across the room, your silhouette starts to make its way to me. Across the room คือฝั่งตรงข้ามเนาะจากอีกฝั่งหนึ่งของห้อง Your silhouette, คำว่า silhouette เนี่ยหมายถึงภาพเงาหรือเป็นเงาอะไรประมาณนี้นะครับคือเราไม่ได้เห็นเธอแบบเต็มตัวเราเห็นเป็นภาพมืดๆอยู่นะครับเพราะอาจห้องมันอาจจะมืดอะไรอย่างเงี้ยเงาของเธอเนี่ยมันค่อยๆเดินเข้ามาหาฉันจากอีกฝั่งนึงของห้อง The playful conversation starts The playful conversation starts แล้วบทสนทนาอันแสนขี้เล่นก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เขาเดินเข้ามา Counter all your quick remarks like passing notes in secrecy. Counter all your quick remarks like passing notes in secrecy. ฉันเนี่ยก็โต้ตอบทุกๆข้อคิดเห็นของเธอที่แบบว่าพูดมาแบบเร็วๆเนาะเหมือนการที่เราแอบส่งโน้ตให้กันแบบลับๆคือพอเขาเข้ามาคุยมาเริ่มบทสนทนาเราก็สามารถแบบว่าโต้ตอบบทสนทนาได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนว่าเราคุยกันแบบลับๆมาแล้วอ่ะคือเข้ากันได้ง่ายๆเลยนั่นเองถ้าให้สรุปง่ายๆตรงนี้ก็คือแบบ
พอเข้ามาเคมีมันเข้ากันดีมากๆเลยจนเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเข้ากันดีจัง And it was enchanting to meyou and it was enchanting to meet you และมันเหมือนมนต์สะกดเลยนะที่ได้พบกับเธอ All I can say is I was enchanted to meet you All I can say is I was enchanted to meet you ฉันพูดได้เลยเต็มปากว่าฉันเนี่ยโดนมนต์สะกดเขาแล้วแหละที่ได้มาเจอกับเธอเพลงนี้ก็เหมือนได้เจอผู้ชายแบบผู้ชายในฝันเนาะที่แบบเข้ามาแล้วทำให้ฉันเหมือนต้องมนต์สะกดแล้วก็แบบโอ๊ยร้องลอยเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ไปดู Sparkling don't you let it go ค่ำคืนนี้มันเปล่งประกายเธออย่าปล่อยมือมันไปนะSparkling หมายถึงแบบมันเปล่งประกายมันมีระยิบระยับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อย่า let it go อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ I'm wonderstruck blushing all the way home ฉันเนี่ยปลื้มเธอเขาอย่างจังเลยจนถึงขั้นแก้มแดงตลอดทางกลับบ้านคำว่า wonderstruck นั้นมันหมายถึงการที่แบบเราเจอใครสักคนแล้วเราแบบเอ้ยปลื้มเราหลงไหลเขาเราแบบว่าเพ้อมโนเพ้อพบถึงเขาไปเลยอ่ะส่วน blush มันหมายถึงการที่แก้มแดงก็คือเวลาเขินจนแก้มแดงอ่ะฮะเขาเรียกว่า blush นะครับคือเราแก้มแดงตลอดทางกลับบ้านอ่ะเพราะว่าได้เจอกับเขาแล้วก็แบบชอบจังเลยอ่ะผู้ชายคนนี้อะไรแบบนี I'll spend forever wondering if you knew ฉันคงต้องใช้เวลาทางชีวิตเลยนะในการที่พร่ำเพ้อถึงเธอว่าเธอจะรู้หรือเปล่านะ I was enchanted to meet you I was enchanted to meet you อยากจะรู้เนี่ยว่าเธอรู้ไหมว่าฉันรู้สึกแบบ enchanted รู้สึกปลื้มใจมากๆเลยนะที่ได้มาพบกับเธอเจอผู้ชายแค่แป๊บเดียวรู้สึกแบบทั้ง wonderstruck ทั้งรู้สึก enchanted แบบนี่คือแบบเจอเขาแค่ได้คุยกับเขาแค่แป๊บเดียวเองเลยนะยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครจากไหนอะไรยังไงแต่เราก็เหมือนกันแหละเป็นแบบนี้แหละ ใช้ง่ายอ่ะ ต่อนะคะ The lingering question kept me up 2 a.m. Who do you loveThe lingering question kept me up 2 a.m. Who do you love? คำถามที่มันแบบยืดเยื้อมันหลงเหลืออยู่กับฉันเนี่ยมันทำให้ฉันนอนไม่หลับจนถึงตีสองแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเธอมีคนรักหรือยังนะเธอรักใครอยู่หรือเปล่าคำ linger มันหมายถึงอะไรที่มันคงหรือคงอยู่หรือว่าหลงเหลืออยู่นะครับมันไม่ยอมจากไปไหนอ่ะเป็นคำถามที่แบบว่ามันติดหนึบติดแน่นนั่นเองนะฮะI wonder till I'm wide awake. ฉันได้แต่สงสัยได้แต่คิดจนกระทั่งแบบตาสว่างเลยตอนตีสอง And now I'm pacing back and forth, wishing you were at my door. And now I'm pacing back and forth, wishing you were at my door. และตอนนี้เนี่ยฉันก็ได้แต่เดินไปเดินมาอยู่ในห้องได้แต่ภาวนาว่าเฮ้ยอยากให้เธอมาอยู่ที่หน้าประตูบ้านฉันยังเลยคำว่า pace นะครับ pace แปลว่าการก้าวเดิน back and forth ก็คือไปมาอยู่กับที่นะครับได้แต่ภาวนาว่าเฮ้ยอยากให้เธอมาแบบมาเคาะประตูห้องแบบว่ามาอยู่ที่หน้าประตูบ้านฉัน I'd open up and you would say hey พอเธอมาอยู่หน้าประตูปุ๊บฉันก็ได้เปิดประตูออกมาแล้วก็ได้ยินเธอบอกว่า hey ยังไงต่อIt was enchanting to meet you. ฉันดีใจที่ได้เจอกับเธอ All I know is I was enchanted to meet you. ที่ฉันรู้เนี่ยก็คือฉันรู้สึกปลับปลื้มเธอรู้สึกหลงไหลในตัวเธอมากๆนี่คือสิ่งที่ผู้ชายเป็นคนพูดนะครับเธอมโนว่าแบบว่าอยากให้เธอมาอยู่ที่หน้าประตูบ้านฉันแล้วก็เปิดประตูบ้านออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกดีนะที่ได้เจอกับเธอที่ฉันอยากจะพูดก็มีแค่ว่าฉันชอบเธออืมนี่คือสิ่งที่มโนเองล้วนๆนะฮะเป็นคนขี้มโน
ต่อมาท่อนฮุกเนี่ยจะมีซ้ำอยู่นิดนึงแต่ว่าจะมีท่อนใหม่เพิ่มเข้ามาเราขอข้ามไปดูท่อนใหม่นั้นเลยละกันThis night is flawless. Don't you let it go. ค่ำคืนนี้เนี่ยมันไร้ทิฏฐิอย่าปล่อยมันไปนะคำว่า flawless นะครับแปลว่าไร้ทิฏฐิหรือ perfect นั่นเองI'm wonderstruck, dancing around all alone. ฉันเพ้อถึงเธอสุดๆจนแบบเต้นรำอยู่คนเดียวอ่ะ I'll spend forever wondering if you knew. ฉันคงใช้เวลาทางชีวิตอ่ะเพื่อสงสัยว่าเธอรู้หรือเปล่านะI was enchanted to meet you. ว่าฉันเนี่ยดีใจจริงๆนะที่ได้เจอเธอท่อนทุกก็ประมาณนี้นะครับคือได้แต่มโนไปเองอะว่าแบบเฮ้ยเธอจะรู้หรือเปล่านะว่าฉันชอบเธอรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้เจอเธอได้แต่คิดเอาเองนะฮะเป็นการมโนนั่นเองมาดูท่อนแยกกันดีกว่าท่อนนี้ก็ยาวนิดนึง This is me praying that นี่คือตัวฉันอะที่ขอภาวนาให้จุดThis was the very first page, not where the storyline ends. นี่มันคือหน้าแรกสุดไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวนี้นี่คือสิ่งที่ฉันภาวนาว่าขอให้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเถอะขอให้มันเริ่มแบบนี้ไม่อยากให้มันเป็นจุดจบของเรื่องราวนี้เลยเพราะว่าเราเพิ่งได้เจอกันแค่ครั้งเดียวในงานปาร์ตี้นั้นMy thoughts will echo your name until I see you again. ความคิดของฉันมันจะก้องกังวานออกมาเป็นชื่อเธอจนกระทั่งฉันจะได้เจอเธออีกครั้งก็คือเอาง่ายๆว่าฉันเนี่ยในความคิดเนี่ยมันมีแต่เสียงของเธอมันสะท้อนอยู่ในหัวเสียงชื่อของเธอมีแต่ชื่อของเธออยู่ในหัวแบบเธอคือมันจะคงจะคิดไปแบบนี้ตลอดไปจนกระทั่งได้เจอกับเธออีกครั้งหนึ่งThese are the words I held back as I was leaving too soon. คำพูดนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ฉัน held back มันคือสิ่งที่ฉันยั้งใจเอาไว้ไม่ได้พูดออกไปตอนที่ฉันจากเธอมาเร็วกว่าที่ควรคือเธอรีบออกไปจากงานนั้นน่ะเธอก็เลยไม่ได้พูดคำนี้ออกไป I was enchanted to meet you. คำนี้แหละคือสิ่งที่ไม่ได้พูดออกไปคือคำที่บอกว่าฉันรู้สึกดีใจนะที่ได้เจอกับเธอทำไมไม่พูดไปตั้งแต่อยู่ในงานวะทีนี้เรามาตั้งพั่มเพ้อถึงPlease don't be in love with someone else. Please don't have somebodyPlease don't have somebody waiting on you. ได้โปรดอย่าเพิ่งไปตกหลุมรักกับใครเลยนะแล้วก็ได้โปรดอย่าเพิ่งให้มีใครรอเธออยู่เลยนะตรงนี้เป็นการร่ายมนต์ละเริ่มร่ายมนต์เรื่อง enchanting แล้วว่าเฮ้ยอย่าให้เธอเพิ่งไปรักใครเลยนะได้โปรดเถอะแล้วก็ขออย่าให้มีใครรอเธออยู่ที่บ้านเลยนะขอให้ฉันเป็นคนเดียวที่รอเธอก็พอท่อนนี้เป็นท่อนที่เราชอบที่สุดในเพลงเลยนะมันเหมือนเป็นการแบบว่าแบบสาธุขออย่าให้มีใครมารักเธอเลยอะไรแบบเนี้ยเราชอบอะรู้สึกมันเหมือนเป็นการร่ายมนต์ดีเนี่ยเราชอบอะมันแบบมันอิโมชันแนลดีอะPlease don't have somebody waiting on you. ได้โปรดเธออย่าให้มีใครมารอเธอหรือว่ามีคนรักแล้วเลยได้โปรดละสรุปเพลงนี้ก็จบนะครับ Enchanted ก็คือรู้สึกดีใจรู้สึกหลงใหลรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดที่ได้มาเจอกับเธอมันเป็นความรู้สึกดีๆมากเลยที่เราได้เจอกันถึงแม้จะแค่แวบเดียวก็ตามแต่เราก็อยากจะสานสัมพันธ์นี้ต่อไปอยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบแล้วก็ได้โปรดอย่าไปตกหลุมรักใครเลยนะรักฉันคนเดียวก็พอขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรอื่นละขอแค่ว่าเธออย่าเพิ่งมีแฟนเลยโอเคนะครับเพลงนี้ก็จบลงเท่านี้ไว้มาติดตามกันได้ว่าต่อไปจะแปลเพลงอะไรกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเราจะได้อัปเดตบ่อยๆนะครับจะได้เห็นทุกการอัปเดตของเรา
ต่อไปเราก็ยังไม่รู้จะแปลเพลงอะไรเหมือนกันแหละแต่ว่าเราก็อยากจะแปลเพลงของเมลานีมาร์ติเนสในอัลบั้ม After School ต่อให้จบนะฮะเราแปลไปแล้ว2เพลงเหลืออีก5เพลงแต่ก็จริงๆก็มีอีกหลายเพลงเลยอะที่เราอยากจะแปลช่วงนี้นะครับ Ariana ก็จะปล่อยอัลบั้มแล้วแล้วก็เตรียมแปลอัลบั้มของนางอยู่ก็ไว้มาติดตามกันได้นะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้ละกันบ๊ายบาย